สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราเดินทางไปประเทศโมร็อกโกคนเดียวทั้งหมด 7 วัน โมร็อกโกตั้งอยู่ที่แอฟริกาเหนือ คนที่นี่ใช้ภาษาอาหรับ เบอร์เบอร์ และฝรั่งเศส คนไทยมาที่นี่ต้องขอวีซ่า สามารถทำได้ออนไลน์ ตอนนี้ก็อยู่ที่โมร็อกโกเพิ่งนั่งเครื่องบินมาถึงที่เมืองวาซาเซตแล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปในเมืองเพื่อไปที่พักเดินออกมาจากสนามบินระยะทาง 4 กิโลเมตรจนถึงโรงแรมวิวก็จะประมาณนี้ก็ยังมีคนเขานั่งชิลกันแบบนี้เนาะอันนี้มาถึงโรงแรมแล้วเป็นวิวข้างบนตรงนั้นก็เป็นที่ให้ตากผ้าได้สำหรับราคาน้ำเปล่าที่นี่เราว่าราคาแพงเพราะว่าขวดขนาด 1.5 ลิตรจะราคาประมาณ 5-10 ดิฮัมเพราะส่วนใหญ่ที่นี่เขานิยมดื่มชาสาระแหน่โดยใช้น้ำประปาต้มแล้วเราก็เดินมาที่ร้านขายแป้งซึ่งเป็นเหมือนแป้งโรตีแต่ว่าเราเลือกได้ว่าจะใส่ไส้อะไรตรงกลางราคาประมาณ3 ดิฮัมต่อแผ่นอันนี้ก็เป็นห้องที่นอนเมื่อคืนดูวิวค่าเงินที่ใช้ในประเทศโมร็อกโกเป็นดีคัม1 ดีคัมเท่ากับ 3.5 บาทถ้ามาเที่ยวประเทศนี้แนะนำให้พกเงินสดไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปตามร้านค้าร้านอาหารหรือโรงแรมจะรับเป็นเงินสดแล้วก็ถ้าไปนอกเมืองตู้ ATM จะหายากมากวันที่2เราก็อยู่กันที่วาซาเซตเหมือนเดิมหลังจากทานอาหารเช้าฟรีที่โรงแรมซึ่งเป็นแป้งโรตีแบบเมื่อวานบวกกับไข่เจียวแล้วก็ชีสจากนั้นเราก็ออกมาหน้าโรงแรมเพื่อหาแท็กซี่เพราะว่าเราอยากจะไปดู Solar Power Station ซึ่งเป็นโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดของโมร็อกโกเพื่อผลิตไฟฟ้าเนื่องจากเมืองวาซาเซตตั้งอยู่กลางทะเลทรายมีแสงแดดที่เข้มข้นและมีวันที่มีแดด300 วันต่อปีแท็กซี่ที่เรานั่งมามีราคาไปกลับ200 ดีคัมซึ่งเราเจอเพื่อนใหม่ที่พักที่โรงแรมเดียวกันเลยหารค่าแท็กซี่กันระหว่างทางกลับที่พักเราแวะถ่ายภาพข้างทางแล้วมีคุณลุงเข้ามาทักเราเพราะแดดร้อนมากเขาเลยชวนเราไปดื่มชาที่บ้านซึ่งหมู่บ้านที่นี่ก็จะมีขนาดเล็กกระจายอยู่รอบๆสถานีพลังงานแสงอาทิตย์ลุงขับแท็กซี่บอกว่าคนที่นี่ก็จะรู้จักกันหมดแล้วเขาก็มีวัฒนธรรมที่ชวนคนแปลกหน้าเข้ามาดื่มชาที่บ้านเพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนที่โมร็อกโกก็จะมีวัฒนธรรมการเทชาจากที่สูงลงในแก้วทำให้กลิ่นชาหอมฟุ้งไปทั่วแถมยังเป็นวิธีที่ช่วยให้ชาเข้มข้นขึ้นอีกด้วยจากนั้นเรามาต่อกันที่วาเลโอเอซิสEst-ce que dans le village vous utilisez l'eau d'ici? Oui. Oh, ok. อันนี้เป็นแม่น้ำเขาก็บอกว่าประมาณเดือน1 2 3เป็นหน้าฝนก็จะตกเยอะแล้วก็จะมีน้ำเต็มมานี่เป็นน้ำที่ชาวบ้านใช้เอาไปใช้แล้วก็ใช้ดื่มใช้กินได้เลยเขาบอกว่าแม่น้ำอันนี้น้ำก็มาจากหิมะที่ละลายบนภูเขาแล้วก็ไหลลงมาอันนี้ลุงเขาก็อธิบายว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนบ้านที่คนอาศัยอยู่น่าจะประมาณสัก100-200 ปีแล้วเงี้ยไอช่องอันนั้นก็เคยเป็นห้องนอนอะไรประมาณนั้นแล้วก็เจอลุงเลี้ยงแพะอยู่แถวนั้นเราเลยเข้าไปทักทายและถามแกเกี่ยวกับนมแพะแกก็บอกว่าให้เราไปบ้านแกได้เพื่อลองชิมนมแพะจริงๆ
هذا كيف تستعمل؟ سلام بخير سمع بخير لبس تتعود عليكم السلام لازم يعرف ناخذ الدولة وراويله سمعت ลุงคนขับแท็กซี่พาเราไป พวกเราจึงแวะพักที่บ้านของลุงเลี้ยงแพะ และภรรยาของแกก็เข้ามาต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี Comment ça s'appelle en français? Du lait, du chèvre. Le bain. Le bain. Et les Marocains, ils boivent ça avec le couscous. Le couscous, oui. ok. Ah. I like this. أول شيء معزة โอเค سكدك Mange, il faut laver les mains. Merci. Il faut le lavabo. La berbère, pas de lavabo, il lavabo, si lavabo de berbère. คุณลุงเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนปี 2023 ซึ่งมีศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่เมืองมาราเกชห่างจากที่นี่ประมาณ 4 ชั่วโมง หมู่บ้านที่นี่ก็ได้รับความเสียหายไม่มาก มีแค่ฝาผนังร้าว หลังจากทานอาหารเสร็จ ภรรยาของคุณลุงเขาก็เรียกเราเข้าไปในห้อง แล้วก็จับเราใส่ชุดชนเผ่าเบอร์เบอร์ تدخلي ระหว่างทางกลับเข้าเมืองวาซาเซตคุณลุงคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปพวกเราก็เลยจอดแวะถ่ายรูปกัน จากนั้นเราเดินทางกลับมาถึงโรงแรมประมาณบ่าย 3 โมง ซึ่งเราได้จองรถไว้ตอน 4 โมงเพื่อเดินทางไปที่ทะเลทราย อยู่ที่เมืองซาโกระใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมง ระหว่างทางมีภูมิทัศน์ที่หลากหลายมาก มีภูเขาแอตลาส ทางที่โค้งไปมาและหมู่บ้านแบบดั้งเดิม พอมาถึงที่ทะเลทรายก็มีอูฐมารอรับเพื่อไปต่อที่ที่พัก ใช้เวลาขี่อูฐประมาณ 1 ชั่วโมงกว่า คืนนี้เราก็จะพักกันที่กลางทะเลทราย อันนั้นก็จะเป็นแคมป์ที่เราพัก ที่พักจะเป็นเต็นท์ ในเต็นท์ก็จะมี4 เตียง ส่วนเรามาคนเดียวก็นอนคนเดียวใน1 เต็นท์เลย มื้อเย็นที่เรากินวันนี้จะเป็นแทจิน แทจินคือภาชนะที่ใช้ทำอาหารเป็นหม้อดินเผา ส่วนผสมจะเป็นเนื้อสัตว์ บวกผักแล้วก็พวกแครอท เครื่องเทศ ขมิ้นแล้วก็พริกผง วันที่ 3 ตื่นเช้ามาแล้วก็เก็บของเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับ โดยขี่อูฐจากที่พักไปขึ้นรถ เพื่อเดินทางไปต่อที่เมืองมาราเกช ใช้เวลาเดินทางจากเมืองซากุระประมาณ 7-8 ชั่วโมง มาราเกชก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากในโมร็อกโก มีตลาดกลางแจ้งเรียกว่าซุก คล้ายๆถนนคนเดินบ้านเรา ตอนนี้มาถึงเมืองมาราเกชแล้วก็เช็คอินเข้ามาที่โรงแรม แต่ว่าแม่งดูห้องนี้ ก็น่ากลัว ดูอันนี้เป็นวิวหน้าต่างคือเป็นแค่นี้จริงๆอะ
ก็ไม่เป็นไรนอนแค่คืนนี้คืนเดียว อันนี้เรามาหาอะไรกินที่ตลาด เมนูอันนี้ก็จะเป็นทาจินเนื้อซึ่งเป็นซอสมะเขือเทศ แล้วเขาก็จะกินจิ้มกับขนมปังแบบนี้ เช้าวันที่ 4 เตรียมตัวมาขึ้นรถเพื่อไปที่หมู่บ้านอิมิลิว เราแวะซื้อมื้อเช้าก่อนรถออก หมู่บ้านอิมิลิวเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินป่าเพื่อขึ้นยอดเขาทุกคานซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอตลาสที่ความสูง 4,167 เมตร เรามาถึงจุดนัดพบกับไกด์เดินป่าที่หมู่บ้านอิมิลิวทริปนี้จะใช้เวลา 3 วัน 2 คืน ค่าทริปเดินป่าราคา 80 ยูโร รวมค่าอาหาร 3 มื้อ ค่ารถไปกลับจากมาราเกช และค่าที่พัก 2 คืน เรามาคนเดียวแต่ได้เข้าร่วมกลุ่มกับนักเดินป่าจากที่อื่นๆอีก 11 คน ใช้เวลาในการเดินจากหมู่บ้านเอมิลิลไปที่พาร์ครีฟิวจ์ข้างบนประมาณ 11 กิโลเมตร ใช้เวลา 5-6 ชั่วโมง โดยเราไต่ระดับความสูงในวันแรกจาก 1,740 เมตร ไปที่ 3,207 เมตร วันที่ 5 วันนี้เราตื่นตี 2:30 เพราะต้องเดินไปที่จุดสูงสุดให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้นระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถึงจุดซับมิตที่ระยะความสูง 4,167 เมตร แต่เราไปถึงแค่ระดับความสูง 3,800 เมตร เพราะว่าเรามีอาการเวียนหัวจากโรคที่เรียกว่า Mountain Sickness ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ดีเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงเกิน 2,500 เมตร จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน Yeah. That's okay. Thank you. ไกด์จึงแนะนำให้เราเดินลงกลับมาพักที่รีฟิวก่อนที่จะเดินกลับไปที่พักที่หมู่บ้านอิมิลิวด้วยเส้นทางเดิมที่เดินขึ้นมาเมื่อวาน ตอนนี้เราเดินลงกลับมาถึงหมู่บ้านอิมิลิวและนี่ก็จะเป็นที่พักที่เรานอนในคืนนี้ วันที่ 6 ประมาณ 10 โมงหลังจากทานมื้อเช้าเราเริ่มออกเดินทางผ่านน้ำตกและภูเขาที่มีระดับความสูงไม่มากเหมือนเมื่อวานระยะทางทั้งหมดประมาณ 7 กิโลเมตรผ่านหมู่บ้านท้องถิ่นเพื่อไปขึ้นรถกลับเข้าเมืองมาราเกช เดินทางมาถึงที่เมืองมาราเกชคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายเราได้เพื่อนใหม่อีก2 คนที่เจอกันที่โรงแรมเราเลยชวนกันไปเดินตลาดเราเลือกร้านที่มีวิวมองเห็นตลาดในมุมสูงและร้านนี้ก็มีเบียร์ขายด้วยซึ่งการดื่มเบียร์ที่โมร็อกโกอาจจะยากเพราะประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการบริโภคแอลกอฮอล์วันสุดท้ายวันที่ 7 เราเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วออกมาหาของกินที่ตลาดโดยเราสั่งทันเจียเนื้อทันเจียเป็นเนื้อที่ปรุงในหม้อดินด้วยเครื่องเทศและกระเทียม
จากนั้นเราเดินทางจากเมืองมาราเกชไปที่สนามบิน โดยใช้รถเมล์ราคา 30 ดีร์ฮัม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีถึงสนามบิน